วัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องๆชาว YouTube ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube ช่องหมูน้อยมันตุ้มิตรครับผมทีนี้ก็พามาชมแท็กเตอร์ครับ L5018 กับน้อง MU49 ครับน้องจะตัวใหญ่กว่าพี่นะครับ เพราะว่า L50 นี่ออกได้มาหลายปีแล้วครับ4-5 ปีแล้ว MU49 ก็เพิ่งเปิดตัวได้ไม่นานครับผมยังไม่ถึงปีนะครับเพิ่งวางขายวางงั้นผมไม่มั่นใจว่าเกมนี้มันเป็น4 โลหรือไฮ 1นะว่า4 โลนะฝั่งนี้ก็50ครับ50นี่เกียร์2ครับ2ไฮนะอ๋องานชั่วโมงครับผมน่าจะไฮ 1ครับ MU49เนี่ยฟางก็จะดันยากนิดนึงครับแต่เป็นปุ๋ยครับผมปุ๋ยยางดีเลยฟางเนี่ย
หลบต่อสั่งได้2-3 ปีนี่จากดินทรายอาจจะเป็นดินเหนียวได้ครับผมนะ3-5 ปีนี่ไถทุกปีครับถ้าไถช่วงเกี่ยวเสร็จได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งดินเปียกๆนะครับฟางมันจะเน่าครับมันเป็นการหมักไปเลยแต่ถ้าไถตอนดินแห้งๆแล้วมันไม่ค่อยเน่านะไถยังไงมันก็อยู่อย่างนั้นครับแรงแบบนี้ฝุ่นก็จะเยอะหน่อยครับมีหมดครับ MU49 โอ้มันดันตอไม้มาเลยนะรากไม้50คันนี้ก็ใส่เวทหนักข้างละ50 กิโลนะครับโอ้แรงมากเปิดหน้าดินอีกชั้นแล้วครับไถเปิดอีกแล้วตอนแรกลงผันพรวนครับมันไม่ค่อยเข้าโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับกับ MU4902 ครับ
แล้วก็อีกคันครับ L5018 ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ